สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับนินอีกครั้งนะคะหลังจากที่ทุกคนขอกันมาเยอะมากเลยเนาะว่าให้นินทำคลิปสอนแต่งรูปให้หน่อยใช้ฟิลเตอร์อะไรแล้วก็ใช้แอปพลิเคชันอะไรนะคะก็คือแอปพลิเคชัน VSCO Cam นะหรือ VSCO Cam นะคะเพื่อนๆก็สามารถดาวน์โหลดได้จากทาง App Store เลยนินคิดว่าคนที่ใช้ Android ก็ดาวน์โหลดได้แหละส่วนตัวนินใช้ iPhone นะคะเดี๋ยวนินจะมาแต่งรูปให้ดูฟิลเตอร์ที่นินใช้นะคะหลักๆก่อนหน้านี้นินจะใช้เป็น A6 แต่ช่วงนี้นะคะนินเปลี่ยนมาใช้สี C8 ค่ะสี C8 มันจะเป็นโทนสีอมส้มแล้วก็มีโทนฟ้านิดๆผสมเข้ามานะคะยังไงเดี๋ยวจะลองแต่งให้ดูเนาะนี่นะคะนินก็กำลังเข้าหน้าแอปพลิเคชันวิธีการก็คือกดบวกมุมขวานะคะของแอปพลิเคชันจะเป็นการเพิ่มรูปเข้าไปค่ะรูปนี้นินเพิ่งถ่ายมาเมื่อวานนะคะโฮสเทลน่ารักมากพอได้เสร็จแล้วนะคะตัวรูปที่เราเลือกอะค่ะจะเป็นกรอบสีดำๆเนาะแล้วเราก็ไปกดเลื่อนนิ้วลงมาข้างล่างนะคะตัวปุ่มเมนูตัวที่2ค่ะเสร็จแล้วมันจะมีฟิลเตอร์ให้เลือกเยอะมากอันนี้คือจ่ายรายปีนะคะแล้วก็ฟิลเตอร์ให้ขึ้นให้แบบนี้เลยเมื่อก่อนจะต้องซื้อชุดฟิลเตอร์เอาทีละชุดเดี๋ยวนี้ก็คือจ่ายรายปีแล้วก็คือจบฟิลเตอร์ที่นินใช้ก็คือสี C8 จริงๆถ้าใครชอบประมาณนี้ก็คือกดแค่นี้ก็คือจบเลยนะคะแต่ว่านินจะมีปรับเพิ่มอีกเล็กน้อยนะคะกดที่ตัวฟังก์ชันตัวเมนูตัวด้านล่างนะคะตัวที่2ออปชันที่2ปึ๊บตัวแรกนะคะ Exposure ก็คือการแบบว่าปรับความสว่างแล้วก็ความมืดของภาพนะคะอย่างภาพนี้ถ้าเพื่อนๆอยากให้สว่างก็ปรับสว่างถ้าอยากให้มืดก็ปรับมืดอันนี้ก็คือแล้วแต่ชอบแล้วก็ดูตามสภาพรูปที่ถ่ายมาด้วยนะคะไม่จำเป็นต้องปรับตามนินทุกอย่างนะคะนินทำให้ดูอย่างภาพนี้นินรู้สึกว่านินอยากได้ความมืดอีกนิดนึงถ้าเราชอบแบบเข้มๆนี่ก็ปรับลงไปเสร็จปุ๊บนะคะตัวคอนทราสต์นินไม่ค่อยได้ไปยุ่งอะไรมากเนาะแล้วก็ตัว Sharpen กับ Clarity ก็คือการเพิ่มความคมชัดในภาพค่ะก็อาจจะมีปรับนิดนึงให้ภาพเราแบบดูคมขึ้นมาหน่อยเพื่อนๆก็ลองเลื่อนขึ้นเลื่อนลงดูนะคะเอาที่แบบว่าเราพอใจเนาะโทนอันนี้ก็คือเป็นการปรับสมมุติว่าในภาพเงามันเยอะมากเลยพื้นช่วงล่างอะค่ะมันดูมืดๆเนาะเราก็อาจจะเพิ่มลด shadow ลดเงาลงก็ได้เห็นไหมก็จะเห็นเท้านินสว่างขึ้นมานะคะหรือถ้ารู้สึกว่าแสงไฮไลท์มันเยอะเกินไปเราก็สามารถลดเพิ่มอะไรเงี้ยปรับได้หมดเลยไวท์บาลานซ์นะคะไวท์บาลานซ์ก็คือค่าอุณหภูมิของสีในรูปถ้าเพื่อนๆชอบให้ภาพของตัวเองเป็นโทนอุ่นก็สามารถปรับให้เป็นโทนอุ่นเนี่ยเหมือนแบบช่วงเวลาแสงแดดสัดส่องหรือว่าเป็นช่วงแบบเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือแล้วแต่ว่าตัวเองคุมโทนใน IG ประมาณไหนนะคะนินก็จะเพิ่มให้อุ่นๆนิดนึงเพราะนินชอบประมาณนี้ส่วนสกินโทนเป็นการปรับเฉพาะตัวแบบตัวสีผิวของตัวเองถ้าไปทางซ้ายก็คือสีผิวเราจะออกไปโทนแดงหรือชมพูนะคะหรือถ้าไปทางด้านขวาผิวเราจะออกเหลืองเหมือนดีซ่านอันนี้ก็คือแล้วแต่ชอบนี่ก็อาจจะลดแบบให้ผิวตัวเองแบบแดงๆนิดนึงส่วนวิกเนตเนี่ยก็คือการเพิ่มกรอบดำให้ภาพแบบนี้ให้ภาพดูมีมิติมากขึ้นใส่ไม่ใส่ก็แล้วแต่นะคะเกรนคือการเพิ่ม noise ในภาพนะคะเหมือนทำให้ภาพเหมือนกลายเป็นภาพฟิล์มอย่างเงี้ยเหมือนภาพไม่ชัดนะคะอันนี้ก็คือแล้วแต่ชอบบางทีนินก็ชอบใส่นะใส่นิดๆอะไรอย่างนี้เนาะเฟดก็เหมือนกันเฟดก็คือแบบเนี่ยนินไม่รู้ว่านินจะแปลเป็นภาษาไทยว่าอะไรแต่ว่าเนี่ยมันทำให้เหมือนแบบภาพมันเหมือนภาพฟิล์มขึ้นนิดนึงส่วนตัว Speed Tone กับ Border นินไม่ค่อยได้ใช้นะคะนินจะข้ามไป HSL เลย HSL เนี่ยเป็นการแบบว่าปรับสีเฉพาะจุดเห็นไหมมันจะขึ้นมาเลยเนี่ยแดงส้มเหลืองเขียวน้ำเงินม่วงนะคะอย่างในภาพอย่างเงี้ยนินอยากจะปรับเฉพาะจุดสีเขียวตรงต้นไม้เนี่ยนินก็สามารถปรับได้ก็กดไปที่สีเขียวนินไม่ค่อยชอบโทนสีใบไม้แบบนี้นะคะนินก็จะลดค่า saturation เนี่ยคือค่าความสดของสีนะคะจะลดให้มันแบบดูเทาๆนิดนึงค่า hue ก็สามารถเปลี่ยนสีใบไม้ได้นะคะแล้วก็ lightness ก็คือการแบบความเข้มความสว่างอันนี้ก็จะให้แบบใบไม้เข้มๆนี่ก็คือเสร็จแล้วประมาณนี้แล้วก็เซฟ as draft แล้วเสร็จแล้วเราก็ไปตรงที่จุดไข่ปลาขวามือแล้วก็สามารถแบบแชร์ลง IG Story หรือว่าจะเซฟ to camera roll ส่วนใหญ่นี้ก็จะเซฟลง camera roll ก่อนนะคะเรียบร้อยและนี่ก็คือภาพที่นินแต่งจ้าพูดถึงการคุมโทนใน IG ที่จริงแล้วนินรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่แบบปวดหัวมากแบบเป็นการยุ่งยากกว่าจะมาลงแต่ละรูปเราไม่สามารถแบบถ่ายแล้วก็ลงได้เลยก็ต้องมาค
คอยดูก่อนว่าสีมันจะเชื่อมต่อกันไหมแล้วก็มองโดยรวมแล้วมันจะเป็นยังไงไม่สามารถแบบลงรูปได้ตามใจชอบอะไรขนาดนั้นนะคะมันจะต้องแบบว่าใช้เซนส์เรื่องสีเรื่องโทนภาพนิดนึงเนาะอย่างคนที่คุมโทน IG เก่งๆนะนี่ยกให้เนอร์สรีอัดเลยคุมโทนเก่งมากนะคะทีนี้เรามาดูหน้า IG รวมๆของนินอันนี้เป็น IG ส่วนตัวเนาะจริงๆ Blacklist Secret นินก็เป็น IG ที่ลงร่วมกับแม่มดโทนใน IG ของ Blacklist Secret อาจจะไม่ได้แบบคุมโทนไปซะทั้งหมดเสมอไปนะคะเพราะว่าเราเล่นกัน2คนมันก็ยากที่จะคุมโทนเนาะโทนสีใน IG ของนินก็คือเป็น C8 เกือบทั้งหมดเลยหลังๆมานะคะก่อนหน้านี้เป็น A6 อย่างที่บอกนะคะก็นินจะว่ายังไงดีอะวิธีการลงรูปของนินคือสังเกตว่านินจะลงรูปคนสลับกับรูปวิวเพื่อให้ภาพมันไม่ได้ดูอึดอัดจนเกินไปอะค่ะเวลาถ่ายรูปตัวเองลง Instagram อะค่ะจะน้อยมากที่จะแบบเนี่ยเห็นตัวเองชัดๆก็จะมีบ้างแต่ส่วนใหญ่จะน้อยจะเน้นเป็นแบบว่าเห็นแบ็คกราวด์องค์รวมด้วยซะส่วนใหญ่มันก็จะทำให้ภาพไม่ได้ดูน่าอึดอัดจนเกินไปบางทีเราเข้า Instagram อย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้แบบอยากให้เห็นแต่หน้าเราแบบแน่นๆขนาดนั้นเนาะก็แบบมีสลับกับวิวสลับกับอย่างอื่นด้วยเห็นอะไรก็ถ่ายมานั่นแหละไม่ได้มีอะไรมากเอาแต่ละสถานที่ที่ไปมาช่วงเวลาที่ไปมานะคะมันก็จะทำให้โทนภาพของ IG เปลี่ยนไปนะคะอย่างเนี้ยถ้าไปทะเลมันก็จะแบบเป็นสีฟ้าซะส่วนใหญ่แบบนี้เนาะหรือช่วงไปไต้หวันนะก็ชอบเหมือนกันนะเท่ดีเป็นโทนแบบสีเขียวเข้มๆกับโทนสีแบบน้ำเงินอะไรเงี้ยคือพอต่อภาพทำคุมโทนสำเร็จก็คือจะแบบโอ้ยนั่งชื่นชมอยู่นานเนี่ยก่อนหน้านี้จะแบบไม่ค่อยได้คุมโทนมากไม่รู้สเปซสปายสำหรับใครที่เล่น IG แล้วก็แบบว่ามีเทคนิคในการคุมโทนสีภาพหรือแต่งภาพใช้แอปพลิเคชันอะไรอยู่ยังไงลองแวะคอมเมนต์เข้ามาบอกนินบ้างนะนินก็อยากจะไปดาวน์โหลดตามเพื่อนๆบ้างเนาะแล้วก็ถ้าใครอยากให้นินทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกนะคะก็พิมพ์มาบอกได้จะทยอยจัดให้ตามคำขอนะคะฝากตามเราทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Twitter Instagram Facebook นะคะแล้วช่องทาง YouTube ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะเวลาทางเราอัปโหลดวิดีโอจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้นินไปแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย